อ้าวโอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสร้างอะไรนะเครื่องบินนะครับเครื่องบินโดยใช้บล็อกใหม่นะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าบล็อกนั้นมันใช้อะไรได้บ้าง10แล้วที่คุณดูอยู่ก็เป็น15 Alpha Build 3กันนะครับผมก็ได้เอาลิงก์มาจากพี่ไอขวัญซ่าไอขวัญซ่าอะไรไม่รู้ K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  W A K W A N นะครับขวัญอะไรไม่รู้ไอขวัญซ่าอะไรวะน่าจะประมาณนั้นนะครับครับเวอร์เลยสิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือแสงน้อยเกินไปเราก็สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือบล็อกสลาม1บล็อกอันนี้ขึ้นไปสติกกี้พิตตันแล้วก็โอเบอร์เซิร์ฟเวอร์ออฟเซิร์ฟเวอร์อะไรไม่รู้นะครับอันนี้ก็ใช้มือโอเคอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือต่อบล็อกขึ้นมาทุบออกสูงเท่าไหร่ก็ได้ครับผมสูงแค่นี้พอไม่อยากบินสูงวิวไม่มีเกี่ยวอะไรกันอันนี้ก็ต่อมีอีก3ทุบ2อันนี้ออกวางโอเซิร์ฟเวอร์หันหน้ามาทางนี้กันนะครับให้ปากปลาหมึกอะไรแบบนี้หันมาแล้วก็พิสตันสติกกี้พิสตันให้เอานี่ครับมันจะขยับไปนะครับให้เอาด้านไม้นี้หันมาทางนี้ครับแล้วก็เอาสติกกี้พิสตันหันด้านมาทางนี้นะครับแล้วก็วางบล็อกสลามนะครับแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ครับไอโอเซิร์ฟเวอร์ต้องทำอย่างนี้ทุบไปแล้วก็หันมานะครับคุณจะบินเลยก็ได้แต่ผมขอตกแต่งก่อนนะครับบินเลยดีกว่าบินเลยไม่ถึงบินพอดีเลยดีกว่าโอเคถ้าไปตกแต่งมันจะแบบนั่งไม่ได้นะครับใช้เน็ตหน่อยเบาๆกำลังถ่ายอยู่ขออภัยด้วยครับวิธีปล่อยตัวก็คือวางบล็อกไปแชร์เน็ตให้ก่อนนี่กันนะครับได้เวลาเดินทางออกทะเลช่วยได้หลายอย่างนะครับมันจะพาเราไปที่ไหนก็ได้ดีกว่าเดินนะครับเสียฮังเกอร์ด้วยนี่ได้ชมบรรยากาศข้างบนด้วยนะครับผมตัดต่อไปตอนนรกว่าบินในนรกจะเจออะไรบ้างครับเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เวลาออกตัวเรียบร้อยครับมานะครับได้เวลาย่อมาเป็นสายย่อสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับให้กำลังใจผมด้วยนะครับตอนขี่ทุกวันเลยบ๊ายบาย